นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์ทรงโปรดการเสด็จประพาสหัวเมืองต่างๆในพระราชอาณาจักรอยู่เสมอตลอดรัชสมัยของพระองค์จะมีก็แต่เพียงมณฑลพายัพมณฑลเพชรบูรณ์มณฑลอุดรและมณฑลอีสานเท่านั้นที่พระองค์ไม่ได้เสด็จประพาสด้วยการคมนาคมยังเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ถึงกระนั้นสิ่งต่างๆที่พระองค์ได้ทอดพระเนตรระหว่างการเสด็จประพาสแต่ละครั้งล้วนเป็นข้อมูลสำคัญอันเป็นพื้นฐานของการพัฒนาสยามประเทศในเวลาต่อมาจังหวัดตราดเป็นจังหวัดที่มีชายฝั่งทะเลยาวไกลถึง165 กิโลเมตรเป็นจังหวัดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จประพาสถึง12 ครั้งตราดในรัชสมัยสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเป็นช่วงเวลาที่เผชิญกับความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสมัยนั้นเป็นอย่างมากและเพื่อรักษาจังหวัดตราดเอาไว้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงยอมเสียสละเมืองเสียมราชพระตะบองและศรีโสพลซึ่งมีเนื้อที่มากกว่าตราดถึง5 เท่าเพื่อให้ตราดยังคงเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของไทยมาจนถึงปัจจุบันสวัสดีครับจังหวัดตราดเป็นจังหวัดสุดท้ายที่ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกของประเทศไทยและในสมัยสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงมีการเสด็จประพาสหัวเมืองต่างๆถึง24 ครั้งและในจำนวนนี้เป็นการเสด็จประพาสจังหวัดตราดถึง12 ครั้งด้วยกันและนั่นก็คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ในปัจจุบันมีการพบหลักฐานมากมายเกี่ยวกับการเสด็จประพาสจังหวัดตราดแห่งนี้ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์เสด็จประพาสหัวเมืองต่างๆ24 ครั้งในจำนวนนี้เป็นการเสด็จประพาสจังหวัดตราดถึง12 ครั้งโดยครั้งแรกคือการเสด็จประพาสในปีพุทธศักราช 2416 อันเป็นปีแรกที่พระองค์ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่2และครั้งสุดท้ายคือการเสด็จประพาสในปีพุทธศักราช 2450 หลังกลับจากเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่2การเสด็จประพาสตราดทั้ง12 ครั้งสถานที่ซึ่งพระองค์ทรงแวะเสด็จประพาสทุกครั้งก็คือเกาะช้างนอกจากนั้นพระองค์ยังได้เสด็จประพาสสถานที่ต่างๆของตราดคือเกาะกระดาษ10 ครั้งแหลมงอบ2 ครั้งเกาะหมาก2 ครั้งและเกาะกูด2 ครั้งส่วนตัวเมืองตราดพระองค์เสด็จประพาสทั้งหมด4 ครั้งการเสด็จของพระองค์ทุกครั้งนั้นมีความหมายสำคัญประการที่หนึ่งในยุครัชสมัยของพระองค์หรือก่อนรัชสมัยนี้เนี่ยมหาอำนาจจากตะวันตกเนี่ยเริ่มเล็งเป้าหมายสำหรับการล่าอาณานิคมมาสู่แผ่นดินตะวันออกนี้อันดับแรกก็คือพระองค์ทรงห่วงใยแล้วก็เป็นฝันกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขต
ชายฝั่งทะเลตะวันออกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตราดนั้นเป็นดินแดนที่ล่อแหลมก็ติดกับประเทศเขมรในสมัยนั้นฉะนั้นการที่เราอยู่ในพื้นที่ที่ล่อแหลมต่อการครอบครองหรือล่าอาณานิคมของตะวันตกเนี่ยพระองค์ก็ทรงวิตกอีกประการที่สองก็คือเรื่องของอนาคตประเทศสยามที่หากจะถูกอิทธิพลของการล่าอาณานิคมเนี่ยคือไม่พ้นฝีมือตะวันตกเนี่ยพระองค์ทรงต้องศึกษาภูมิประเทศเพื่อวิเทโสบายบางประการเกี่ยวกับเรื่องของการอยู่รอดของแผ่นดินสยามในบางส่วน เกาะช้างที่พระองค์เสด็จประพาสมากที่สุดนั้นเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศรองจากเกาะภูเก็ตในอดีตเป็นเกาะที่มีความสำคัญในฐานะเป็นท่าจอดเรือหลบลมมรสุมเป็นแหล่งเสบียงอาหารและน้ำจืดของคนเดินทางเรือในพระราชนิพนธ์เสด็จประพาสจันทบุรีพุทธศักราช 2419 พระองค์ได้กล่าวถึงเกาะช้างในอดีตไว้ว่าแลที่เกาะช้างนี้เราได้มาคราวหนึ่งเมื่อปีรากาเบญจศกเกาะนี้เป็นเขาใหญ่มากกว่าเกาะทั้งปวงในฝั่งทะเลตะวันออกมีคนอยู่มากหลายร้อยคนคนที่อยู่นั้นทำการหากินด้วยการหาไม้หอมเป็นเนื้อไม้กฤษณาเป็นต้นแลตัดไม้ทำหวายพัสดาวทำพวนทำรงทำนาแต่ข้าวไม่พอกินต้องซื้อข้าวเมืองตราดมากินที่เกาะนี้เสือชุมนักชาวบ้านชาวเกาะที่อยู่นั้นต้องทำรั้วเสาไม้ใหญ่ๆคนทำไม้ในป่ามักจะถูกเสือกัดบ่อยๆเสือนั้นข้ามน้ำไปมากับที่ฝั่งได้เสมอปัจจุบันบนเกาะช้างมีประชาชนอาศัยอยู่8หมู่บ้านที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเคยเสด็จประพาสคือบ้านสลักเพชรเป็นชุมชนแรกๆที่ตั้งถิ่นฐานบนเกาะช้างมาไม่น้อยกว่า100 ปีและเป็นชุมชนที่ใหญ่ที่สุดบนเกาะช้างในจดหมายเหตุพระราชกิจรายวันภาค 16 ได้บันทึกไว้ว่าการเสด็จประพาสหมู่บ้านสลักเพชรในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2424 อันเป็นการเสด็จประพาสตราดครั้งที่ 4 นั้นพระองค์มีพระราชประสงค์เสด็จพระราชดำเนินยังบ้านหลวงสลักเพชรพัฒนกิจติ้นสลักเพชรในบ้านแห่งชุมชนสลักเพชรในเวลานั้นดังข้อความตอนหนึ่งว่าเสด็จพระราชดำเนินไปที่บ้านหลวงสลักเพชรภรรยาหลวงสลักเพชรและบุตรคอยเฝ้าอยู่ที่นั้นเสด็จไปประทับห้วยดินเหนียวซึ่งหลวงสลักเพชรทำที่ประทับไว้รับเสด็จโปรดให้ทหารหน้าถ่ายรูปหลวงสลักเพชรพัฒนกิจแล้วพระยาชลยุทธเอาเต็นท์เล็กมาปลูกถวายเสด็จประทับในนั้นได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้านายทหารและมหาดเล็กเข้าไปนั่งริมเต็นท์โปรดให้ถ่ายอีกแผ่นหนึ่งแต่สมเด็จพระนางเจ้าและข้างในยังเล่นอยู่ที่ห้วยดินเหนียวแล้วเสด็จมาต่อภายหลังมาอยู่ที่เสด็จประทับนั้นด้วยรัชกาลที่หามาครั้งแรกมาแล้วมาเจอคนเก่งคนกล้าใครถามใครก็ไม่มีใครทูลตอบหลวงสลักเพชรก็เป็นคนตอบได้ทุกอย่างเลยเขาก็เลยตั้งเป็นหลวงสลักเพชรครั้งแรกมาแล้วตั้งเป็นหลวงสลักเพชรครั้งที่2มาเอาตาตั้งเอาเสื้อมาพระราชทานปัจจุบันบ้านของหลวงสลักเพชรที่พระองค์เคยเสด็จประพาสยังคงตั้งอยู่ที่เดิม
ทายาทรุ่นปัจจุบันก็ยังคงเก็บสิ่งของพระราชทานในสมัยนั้นเอาไว้อย่างดี ได้แก่เครื่องยศและตราตั้งในบริเวณหมู่บ้านสลักเพชรยังมีวัดเก่าแก่ที่สำคัญที่สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคือวัดวัชคามคชทวีปหรือวัดสลักคอกซึ่งพระองค์ได้เสด็จประพาสในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2427 และราษฎรบ้านสลักคอกได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประทับรอยพระบาทในการสร้างอุโบสถและวันนั้นพระองค์ยังได้พระราชทานชื่อวัดว่าวัดวัชคามคชทวีปในอุโบสถของวัดยังเป็นที่ประดิษฐานพระประธานไม้อายุกว่า100 ปีด้วยนับได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเกาะช้างเกาะช้างมีลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นเขาสูงมีผาหินสลับซับซ้อนมีสภาพป่าอุดมสมบูรณ์อันเป็นต้นกำเนิดของน้ำตกและลำธารหลายสายเกาะช้างจึงเป็นเกาะที่มีธรรมชาติหลากหลายและสามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีพระราชหัตถเลขาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อคราวเสด็จประพาสจันทบุรีปีพุทธศักราช 2419 ได้ทรงบันทึกเกี่ยวกับความงดงามของน้ำตกบนเกาะช้างไว้ด้วยว่าโดยน้ำตก4 ตำบลที่เราเห็นคราวนี้ที่เกาะช้างเป็นที่งามกว่าทุกแห่งบางคนว่าพริ้วงามกว่าความเห็นข้างที่ว่าพริ้วนั้นงามนะเพราะไม่มีน้ำที่ไหลเป็นเกลียวเลยดูเป็นฝอยจนน้ำนั้นขาวเหมือนกับนมวัวที่ก็สูงน้ำก็มากแต่ที่เกาะช้างนั้นที่ศิลาที่น้ำตกงามน้ำตกที่มีชื่อเสียงที่สุดบนเกาะช้างเป็นน้ำตกที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดตราดเพราะแม้จะเป็นน้ำตกที่เดินทางมาถึงอย่างยากลำบากแต่พระมหากษัตริย์ไทยถึง3 พระองค์ล้วนเคยเสด็จประพาสน้ำตกนี้จะเห็นได้จากหลักฐานคือหินแกะสลักอักษรพระปรมาภิไธยของทั้ง3 พระองค์ได้แก่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยเฉพาะสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงที่เคยเสด็จประพาสถึง9 ครั้งและทรงสลักหินอักษรพระปรมาภิไธยไว้ถึง4 จุดน้ำตกทานมะยมเดิมเรียกน้ำตกคลองมะยมเป็นน้ำตกขนาดกลางมี4 ชั้นลักษณะเป็นทานน้ำไหลผ่านมาเป็นชั้นๆตามร่องหินแกรนิตสีดำมีหน้าผาสูงชันจนเกือบตั้งฉากบริเวณโดยรอบเป็นป่าดงดิบเราไปถึงแล้วปีนขึ้นไปบนเขาที่ตรงหน้าน้ำพุดูในที่น้ำตกนั้นข้างบนเป็นซอกเขาลงมาแต่ยังไม่เห็นฐานน้ำเพราะสูงเกินในตาที่จะเห็นลงมาอีกชั้นหนึ่งเป็นพื้นราบมาจนถึงหน้าผาจึงเป็นน้ำตกอยู่2 ทางทางหนึ่งใหญ่ชั้นกว้างประมาณศอกหนึ่งแล้วกระทบศิลาชั้นที่2น้ำกระจายออกสัก2 ศอกกระทบชั้นที่3ต่ำลงมาสักศอกหนึ่ง
จึงตกลงในอ่างศิลาทางน้ำตกท่าแล้วนี้ กับที่จะว่าอีกสายหนึ่งนั้น เป็นศิลาสูงกั้นอยู่อีกข้างหนึ่ง จึงเป็นประจบกันเป็นสายเดียว ที่รองนั้นเป็นอ่างกว้างประมาณ9 ศอก 10 ศอกยาวประมาณ5 วาได้อย่างดูลึก5 ศอกคืบมีทางน้ำข้างซ้ายอีกแต่น้ำมวดไม่เต็มตั้งแต่น้ำไหลข้างบนจนถึงอ่างสูงประมาณ3 วาที่ปากอ่างข้างนอกต่อลำธารนั้นมีศิลาบังเปิดช่องกว้างประมาณ3 ศอกน้ำบ่าลงมาทางช่องนั้นล้นสูงกว่าปากอ่างสักคืบหนึ่งแล้วตกลงลำธารคดเคี้ยวไปกว้างบ้างแคบบ้างทุกครั้งที่เรือพระที่นั่งเสด็จมาทอดสมออยู่ที่ปากคลองมะยมนั้นน้ำตกทานมะยมจะเป็นสถานที่ที่พระองค์ทรงสงฆ์หรืออาบน้ำนะครับแล้วเราก็มีความเข้าใจกันว่าสถานที่แห่งนี้แหละเป็นสถานที่ของแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดตราดเราแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราได้พบหลักฐานบางประการว่าพระองค์ทรงเสด็จไปที่เกาะกระดานเกาะหมากเกาะกูดซึ่งเป็นเกาะที่เรียงรายไปทางด้านทิศใต้ของหมู่เกาะช้างเนี่ยนะครับพระองค์ก็ยังเสด็จกลับมาเพื่อทรงสงสนานที่น้ำตกทานมะยมนอกจากน้ำตกทานมะยมแล้วพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังเคยเสด็จประพาสน้ำตกอีกแห่งหนึ่งคือน้ำตกคลองนนทรีปัจจุบันปรากฏหลักฐานคือหินสลักพระปรมาภิไธยย่อเช่นเดียวกับที่น้ำตกทานมะยมปัจจุบันน้ำตกทานมะยมและน้ำตกคลองนนทรียังคงความสวยงามและสมบูรณ์การเสด็จประพาสน้ำตกทั้งสองแห่งของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ชาวตราดภาคภูมิใจมาจนทุกวันนี้และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้ำตกแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญมาจนถึงปัจจุบันบทพระราชนิพนธ์ที่เกี่ยวข้องกับการเสด็จประพาสจังหวัดตราดในแต่ละครั้งนอกจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจะทรงถ่ายทอดลักษณะนิเวศวิทยาทางทะเลของเกาะต่างๆในจังหวัดตราดแล้วหลายครั้งที่บทพระราชนิพนธ์ยังถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพืชพันธุ์ไม้ในป่ารวมถึงชีวิตสัตว์ป่านานาชนิดด้วยครับในการเสด็จประพาสตราดปีพุทธศักราช 2419 สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงบรรยายความงดงามของชายหาดบนเกาะกระดาษไว้ว่าแต่ก่อนเรามาได้เดินเกือบรอบเกาะคราวหนึ่งในเกาะกลางนั้นไม่มีเขาศิลาเหมือนเกาะทั้งปวงเป็นแต่ดินราบๆเป็นเนินสูงอยู่ในกลางปลายเกาะตรงทิศตะวันตกเฉียงเหนือนั้นมีทรายเป็นคันเหมือนกับถนนโอนๆอยู่หน่อยหนึ่งแต่ก่อนดูเล็กมาเที่ยวนี้ดูกว้างขึ้นกว่าแต่ก่อนที่เกาะกระดาษเป็นที่น่าเล่นจริงๆด้วยไม่มีเขาไม้เป็นที่น่ากลัวอะไรเลยถ้าจะเก็บเบี้ยหอยก็เป็นมากกว่าทุกๆแห่งที่เคยไปมาแต่ก่อนแล้วแต่ไม่มีหอยกระปุกเป็นหาดรอบเกาะเบี้ยหอยเก็บไม่ไหวที่ถนนค้นเกาะต่อกันนั้นมีมากจริงๆดูระกะไปทางนั้นเหมือนกับคนแกล้งมาโปรยไว้ให้เก็บนี่คือบริเวณที่ขบวนเสด็จได้ตั้งพระพลาที่ประทับและปัจจุบันชาวบ้านได้เรียกบริเวณนี้ว่าแหลมพระพลาซึ่งการเสด็จประพาสเกาะกระดาษแต่ละครั้งพระองค์โปรดการเดินป่าและล่าสัตว์
รวมถึงการทอดพระเนตรไม้ป่านานาพันธุ์ที่ขึ้นอยู่ทั่วไปกินข้าวเวลาบ่าย3 โมงที่กินข้าวนั้นไม่มีโต๊ะเก้าอี้เอาผ้าปูลงหญ้าใต้ต้นไม้นั่งของที่มาพอหมดกันพอดีกับคนที่ไปจูเขาเอาข้าวมาเลี้ยงทหารที่ไปกับเราด้วยวันนี้เดินมากกว่าทุกวันกรมขุนท่านว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเดินถึงเท่านี้เลยท่านประมาณว่าทางสัก300 เส้นเมื่อเดินไปนั้นในป่ามีต้นไม้ใหญ่ๆแต่ต้นเอ็นๆไม่ค่อยจะตรงไม้ล้มมากไม้ที่ล้มนั้นเป็นต้นสนใหญ่ๆมากกว่าอื่นกล้วยไม้มีแทบทุกต้นดูไม่ใคร่จะเว้นลางแห่งมีกล้วยไม้ขึ้นเป็นชั้นๆตามลำต้นไม้เหมือนกับฉัตรดูงามนักเกาะกระดาษเป็นเกาะแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยที่มีโฉนดแสดงว่ามีเจ้าของถูกต้องตามกฎหมายเนื่องจากในสมัยนั้นฝรั่งเศสได้เข้ามาล่าอาณานิคมในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และได้พยายามส่งพวกยวนเข้ารีดมาขึ้นเกาะกระดาษเพื่อตั้งรกรากร่วมกับคนไทยสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงเกรงว่าฝรั่งเศสจะเข้ามายึดครองเกาะแห่งนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ออกโฉนดที่ดินแสดงกรรมสิทธิ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายจากนั้นทรงซื้อเกาะทั้งเกาะจากเจ้าของที่มีโฉนดด้วยราคา 2,000 บาทและพระองค์ได้พระราชทานกรรมสิทธิ์ในเกาะแห่งนี้ให้แก่พระเจ้าลูกยาเธอกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชภายหลังจากที่พระเจ้าลูกยาเธอกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชสิ้นพระชนม์ทายาทได้ขายกรรมสิทธิ์ในเกาะนี้ให้แก่นายวรกิจบรรหารพงษ์รังควรมหาดเล็กในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องจากในสมัยก่อนการเดินทางไปดูแลพื้นที่แห่งนี้ยังไม่สะดวกนักปัจจุบันเกาะกระดาษเป็นที่ดินของเอกชนนอกจากเกาะช้างและเกาะกระดาษแล้วเกาะหมากและเกาะกูดก็เป็นอีก2 เกาะที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเคยเสด็จประพาสถึง2 ครั้งปัจจุบันเกาะทั้ง2 แห่งเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดตราดนอกเหนือจากความงดงามของเกาะต่างๆในเขตจังหวัดตราดแล้วพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังได้เสด็จพระราชดำเนินเพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลในวัดที่สำคัญของตราดอีกหลายแห่งได้แก่วัดแหลมงอบในเขตอำเภอแหลมงอบซึ่งในอดีตเรียกว่าวัดสุวรรณเขตพระองค์เสด็จพระราชดำเนินยังวัดแห่งนี้ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2443 ปัจจุบันวัดแหลมงอบยังเป็นที่ประดิษฐานพระประธานอันเก่าแก่ของวัดบุรินทรประดิษฐ์ซึ่งพระองค์เคยเสด็จพระราชดำเนินมาถวายผ้าพระกฐินในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2430วัดตะพงทองหรือชื่อในปัจจุบันคือวัดแหลมมะขามเป็นวัดที่ชาวบ้านแหลมมะขามและบ้านน้ำเชี่ยวศรัทธาเป็นอย่างมากโดยเฉพาะพระครูพุทธิคุณคชทีพหรือท่านพ่อแดง
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่มีความรู้ความชำนาญทางแพทย์แผนโบราณและเป็นเจ้าอาวาสที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเคยนมัสการเมื่อปีพุทธศักราช 2440 วัดน้ำเชี่ยวหรือเดิมชื่อวัดอินทารามเป็นวัดที่พระองค์เคยเสด็จมาประทับในพุทธศักราช 2440 หลังเสด็จพระราชดำเนินกลับจากวัดตะพงทองภายในวัดมีพระอุโบสถรูปทรงสวยงามมีพระบรมสารีริกธาตุและพระประจำวันเกิดปางต่างๆให้พุทธศาสนิกชนกราบไหว้บูชานับจากปีพุทธศักราช 2416 อันเป็นปีแรกของการเสด็จประพาสตราดหลังจากนั้นอีก 8 ปีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้เสด็จประพาสตัวเมืองตราดอีกครั้งคลองบางพระแห่งนี้คือเส้นทางที่พระองค์ทรงใช้ในการเสด็จพระราชดำเนินสู่เมืองตราดในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2424 อันเป็นการเสด็จประพาสตราดครั้งที่ 4 ในบริเวณตัวเมืองตราดย่านชุมชนตลาดขวางเป็นย่านชุมชนอันเก่าแก่แห่งเดียวของเมืองที่บ้านเรือนยังคงรักษารูปแบบสถาปัตยกรรมแบบเก่าไว้และเป็นย่านชุมชนที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงเคยเสด็จประพาสในอดีตในจดหมายเหตุพระราชกิจรายวันภาค 17 ได้รายงานไว้ว่าในการเสด็จประพาสตัวเมืองตราดในปีพุทธศักราช 2427 นั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานภาพพระบรมสารีริลักษณ์ทรงเครื่องต้นไว้องค์หนึ่งแก่พระยาพิพิธพิสัยสุนทรการผู้ว่าราชการเมืองตราดและมีพระราชดำริด้วยว่าได้เสด็จไปประพาสบ้านเมืองและได้เสด็จประทับที่บ้านพระยาตราดหลายหนแล้วปัจจุบันพระบรมสารีริลักษณ์นี้ประดิษฐานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วัดบุปผารามในเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2444 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จประพาสตัวเมืองตราดอีกเป็นครั้งที่ 3 แต่หลังจากนี้อีกประมาณ 2 ปีเศษตราดก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสและพระองค์ก็ไม่ได้เสด็จประพาสจังหวัดตราดอีกหลังจากนั้นเป็นเวลานานถึง 6 ปีช่วงเวลาก่อนหน้านั้นสยามและฝรั่งเศสมีข้อพิพาทเกี่ยวกับดินแดนระหว่างกันมานานนับ 10 ปีหลังวิกฤตการณ์รศ. 112 ในพุทธศักราช 2436 ฝรั่งเศสได้เข้ายึดจันทบุรีไว้จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2446 สยามยอมยกเมืองหลวงพระบางจำปาสักมโนไพรและดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงให้แก่ฝรั่งเศสจึงยอมถอนทหารจากเมืองจันทบุรีแต่กลับเข้ายึดเมืองตราดไว้แทนในปีพุทธศักราช 2448 โดยอ้างว่าเพื่อเป็นหลักประกันว่าสยามจะยกดินแดนฝั่งขวาบนแม่น้ำโขงให้อย่างครบถ้วนการเข้ายึดครองของฝรั่งเศสได้สร้างความวิตกกังวลให้กับชาวตราดเป็นอย่างยิ่งหลายครอบครัวต่างอพยพไปอาศัยที่อื่นที่เป็นอาณาเขตของสยามแม้คนที่ไม่สามารถอพยพไปอยู่ที่อื่นได้
ก็ต้องประสบความเดือดร้อนจากการปกครองของข้าหลวงจากฝรั่งเศสดังจะเห็นได้จากบันทึกมากมายที่ข้าราชการสยามได้รายงานกลับมายังพระนครพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงดำเนินพระกุศโลบายหลายอย่างจนกระทั่งฝรั่งเศสยอมคืนตราดและเกาะทั้งหลายตั้งแต่แหลมสิงห์ไปจนถึงเกาะกูดให้แก่สยามสุดท้ายสยามยินยอมยกดินแดนในเขตพระตะบองเสียมราชและศรีโสพลซึ่งมีพื้นที่มากกว่าตราดถึง5 เท่าให้แก่ฝรั่งเศสโดยฝรั่งเศสได้คืนเมืองตราดให้สยามในวันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2450 ระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกำลังเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่ 2และทันทีที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินกลับจากยุโรปจุดหมายแรกของสยามที่พระองค์ทรงตั้งพระราชาฤทัยที่จะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมก็คือประชาชนชาวตราดวันที่ 14 พฤศจิกายนพิธีรับเสด็จได้เริ่มขึ้นที่จวนผู้ว่าราชการเมืองตราดในวันนั้นชาวเมืองตราดจำนวนมากได้มาเฝ้ารับเสด็จกันอย่างพร้อมเพรียงด้วยความรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและพระองค์ได้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ชาวเมืองตราดในวันนั้นว่าเพื่อจะได้ปรากฏที่มั่นใจให้แก่เจ้าทั้งหลายว่าการทั้งปวงจะเป็นที่มั่นคงยืนยาวสืบไปเจ้าทั้งหลายผู้ที่ได้ละทิ้งภูมิลำเนาจะได้กลับมาสู่ถิ่นฐานและที่ได้ละเว้นการทำมาหากินจะได้มีใจอุตสาหะทำมาหากินให้บริบูรณ์ดังแต่ก่อนและทวียิ่งขึ้นขอให้เชื่ออยู่ในใจเสมอสืบไปในเบื้องหน้าดังเช่นที่คิดเห็นในครั้งนี้ว่าเราคงจะเป็นเหมือนบิดาของเจ้าเสมอตลอดไปย่อมยินดีด้วยในเวลามีความสุขและจะช่วยปลดเปลื้องอันตรายในเวลามีภัยได้ทุกในวันดังกล่าวพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระแสงราชศาสตราสำหรับเมืองไว้เพื่อเป็นสวัสดิมงคลสืบไปปัจจุบันชาวตราดยังเก็บรักษาพระแสงราชศาสตรานั้นไว้เป็นอย่างดีที่ศาลากลางจังหวัดตราดตราบจนทุกวันนี้ในวันเดียวกันนั้นพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรชีวิตความเป็นอยู่ของชาวตราดซึ่งมีประชาชนมาเฝ้ารับเสด็จเต็มแน่นตลอดสองข้างทางเป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติกันทั่วทั้งเมืองและนับเป็นการเสด็จประพาสตราดครั้งสุดท้ายของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพราะหลังจากนั้นอีก3 ปีพระองค์ก็ได้เสด็จสวรรคตตั้งแต่สยามได้รับการส่งมอบเมืองตราดคืนจากประเทศฝรั่งเศสในวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2449 การพัฒนาเมืองตราดก็เจริญรุดหน้าเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันและในวันที่ 23 มีนาคมของทุกปีชาวเมืองตราดได้ร่วมกันจัดงานฉลองเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่มีต่อชาวตราดอย่างใหญ่หลวงส่งผลให้เมืองตราดเป็นสวรรค์แห่งตะวันออกจนถึงทุกวันนี้ย้อนรำลึกบทบันทึกระยะทาง
ระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาที่จังหวัดตราดเมื่อพุทธศักราช 2440 พระองค์ได้ทรงแวะประทับที่วัดน้ำเชี่ยวในชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบ ชุมชนนี้เป็นชุมชนเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นมีคลองตัดผ่านกลางชุมชนซึ่งในฤดูน้ำหลากน้ำในคลองจะไหลเชี่ยวมากชาวบ้านจึงพากันเรียกชุมชนแห่งนี้ว่าชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวที่น่าสนใจคือชุมชนนี้ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามทำให้มีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่ผสมผสานระหว่างชาวพุทธและมุสลิมซึ่งต่างอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างพึ่งพาและเกื้อหนุนจุนเจือกันน้ำไม่เชี่ยวคลองก็ไม่สะอาดหรอกแต่ก่อนของสะอาดมากไหลเชี่ยวน้ำใสเห็นนั่นเลยในภูกาเลยเดี๋ยวนี้ต้องน้ำฝนตกมากๆน้ำเชี่ยวจะทิ้งจะสะอาดแต่ฝนไม่ตกสกปรกเทศบาลก็ต้องทำตลอดเวลาโดยมากเราเป็นพี่น้องกันเฉพาะน้ำเชี่ยวเลยนะมาแล้วกันผมยังเป็นพี่น้องพุทธเยอะแยะพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาผสมผสานกันก็เลยผสมผสานมีเยอะเลยมุสลิมก็เยอะมากขึ้นที่นี่อยู่ด้วยกันได้สบายไม่มีอะไรเรื่องศาสนาไม่มี นอกจากจะเป็นชุมชนเก่าแก่และชุมชนสมานฉันท์ตัวอย่างแล้วชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวยังให้ความสำคัญด้านการท่องเที่ยวทำให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักและสัมผัสถึงวิถีชีวิตรวมถึงวัฒนธรรมที่น่าสนใจจนได้รับรางวัลชนะเลิศหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ประจำปีพุทธศักราช 2549 จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเสด็จประพาสต้นตอนต่อไปเสด็จประพาสมณฑลอยุธยาลพบุรี